นาฬิกาจับเวลาถอยหลังสำหรับความมั่นคงไซเบอร์โลกเริ่มเดินแล้วครับ เพราะ Google เพิ่งขยับกำหนดการของสิ่งที่เรียกว่า Q-Day หรือวันที่คอมพิวเตอร์ควอนตัมจะสามารถเจาะรหัสผ่านทุกอย่างบนโลกได้ เข้ามาใกล้กว่าเดิม คือปี 2029 และในวินาทีนี้กุญแจดอกเดียวที่จะหยุดยั้งวิกฤตนี้ได้ และเปลี่ยนเครื่องจักรที่เปราะบางให้กลายเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนโลก ไม่ใช่การเร่งเพิ่มจำนวนคิวบิตให้ถึงหลักล้านตัวอย่างที่เคยเชื่อกัน แต่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Quantum Error Correction หรือ QEC ครับ วันนี้เราจะดำดิ่มลงไปในสงครามวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของศตวรรษ การสร้างเกราะป้องกันเอนโทรปีที่ไม่มีวันแตกสลายเพื่อปกป้องอนาคตของมนุษยชาติ เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ครับ นี่คือรุ่งอรุณของยุค Reliable Quantum Computing ข้อมูลล่าสุดจากรายงานของ Microsoft Google Quantum AI และ Riverlane ยืนยันตรงกันว่าเส้นทางสู่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้จริงนั้นมาถึงเร็วกว่าที่เราคาดการไว้มาก แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเผชิญหน้ากับศัตรูหมายเลขหนึ่งของฟิสิกส์ควอนตัมเสียก่อน นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า decoherence ครับ ลองจินตนาการถึงสถานะควอนตัมที่เปราะบางยิ่งกว่าฟองสบู่ดูนะครับ เพียงแค่การสั่นสะเทือนจากความร้อนนิดเดียว หรือกระแสไฟฟ้าที่กระเพื่อมเพียงเสี้ยววินาที ข้อมูลที่บรรจุอยู่ในภาวะซ้อนทับหรือ superposition ก็จะสลายตัวไปทันทีจากปรากฏการณ์ decoherence นี่แหละครับ วิศวกรเรียกสิ่งนี้ว่า quantum fragility ซึ่งทำให้การรักษาความเสถียรของข้อมูลเป็นความท้าทายระดับจักรวาล หากเราไม่สามารถควบคุมสัญญาณรบกวนเหล่านี้ได้ คอมพิวเตอร์ควอนตัมก็จะเป็นเพียงเครื่องจักรที่เต็มไปด้วย noise และข้อผิดพลาดมหาศาล แต่นี่คือจุดที่วิศวกรรมและคณิตศาสตร์เข้ามาเปลี่ยนเกมครับ ด้วยทฤษฎีที่เป็นรากฐานสำคัญที่สุดอย่าง threshold theorem ทฤษฎีนี้บอกกับเราว่าหากเราสามารถลดอัตราข้อผิดพลาดของคิวบิตกายภาพหรือ physical qubit ให้ต่ำกว่าระดับวิกฤตที่กำหนดได้ เราจะสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า logical qubit หรือ qubit เชิงตรรกะที่มีความแม่นยำสูงจนเกือบสมบูรณ์แบบ และเมื่อระบบทำงานได้ต่ำกว่าระดับ threshold นี้แล้ว ยิ่งเราเพิ่มจำนวนคิวบิตกายภาพเข้าไปมากเท่าไหร่ อัตราข้อผิดพลาดก็จะยิ่งลดลงแบบทวีคูณทันที เนื่องจากสามารถเพิ่มข้อมูลตรวจสอบคิวบิตได้มากขึ้น นี่คือกุญแจสำคัญที่ทำให้การคำนวณที่ซับซ้อนระดับโลกกลายเป็นจริงได้ในทางปฏิบัติครับ ในยุคแรกของการพัฒนา เรายึดติดกับรหัสที่ชื่อว่า Surface Code ซึ่งต้องใช้คิวบิตจำนวนมหาศาล อาจจะถึงหลักล้านตัว เพื่อสร้างคิวบิตเชิงตรรกะที่ใช้งานได้จริงเพียงไม่กี่ตัว แต่ตอนนี้โลกของวิศวกรรมควอนตัมกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของความมีประสิทธิภาพสูงสุด รหัสรุ่นใหม่อย่าง QLDPC หรือ Quantum Low Density Parity Check Code กำลังก้าวเข้ามาเป็นพระเอกคนใหม่ ด้วยรหัสสถาปัตยกรรมใหม่ เราสามารถลดจำนวนคิวบิตที่ต้องใช้ลงได้ถึง 10 ถึง 100 เท่า นั่นหมายความว่ากำแพงทรัพยากรที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้กำลังถูกทุบทำลายลงอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เพิ่งเกิดขึ้นคือการสร้าง 12 Logical Qubits ของ Microsoft และ Quantinuum ที่สามารถสาธิตการจำลองทางเคมีแบบ end-to-end ได้สำเร็จ นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าเราไม่ได้คุยกันแค่เรื่องทฤษฎีอีกต่อไป ในขณะเดียวกันชิป Willow ของ Google ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการขยายขนาดของ Surface Code สามารถลดความผิดพลาดได้จริงตามกฎของฟิสิกส์ แต่การมีรหัสที่ดีและฮาร์ดแวร์ที่แม่นยำยังไม่พอครับ เพราะในระบบควอนตัมจริงความผิดพลาดเกิดขึ้นเร็วมากในระดับไมโครวินาที เราจึงต้องการยามเฝ้าประตูที่มีความเร็วแสง และนั่นคือหน้าที่ของ AI Decoders สถาปัตยกรรม AI ใหม่อย่าง Mamba หรือ Graph Neural Networks ได้เข้ามาเป็นสมองของการถอดรหัสความผิดพลาดแบบ Real Time AI เหล่านี้ไม่ได้แค่แม่นยำกว่าอัลกอริทึมดั้งเดิม แต่ยังลดความซับซ้อนในการคำนวณลงมหาศาลทำให้สามารถประมวลผลข้อมูลความผิดพลาดที่ไหลบ่าเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีอาการคอขวดครับ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความตื่นเต้นทางเทคโนโลยีนี้ มีการแจ้งเตือนถึงวิกฤตที่เงียบเชียบแต่รุนแรง นั่นคือ Talent Crisis หรือวิกฤตแรงงานควอนตัม อุตสาหกรรมนี้ไม่ได้ต้องการแค่เครื่องจักรที่ฉลาดขึ้น แต่ต้องการวิศวกรที่เข้าใจทั้งฟิสิกส์คณิตศาสตร์และวิทยาการคอมพิวเตอร์อย่างลึกซึ้งเพื่อเข้ามาบุกเบิกพรมแดนใหม่นี้สำหรับท่านที่เป็นผู้นำเทคโนโลยีหรือนักวางสถาปนา นี่คือปีที่คุณต้องเริ่มขยับตัวครับ การเตรียมพร้อมสู่ยุคควอนตัมเซฟไม่ได้หมายถึงการรอให้ Q-Day มาถึง แต่คือการเริ่มสร้าง Crypto Agility หรือความสามารถในการปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมเข้ารหัสได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่วันนี้ คุณต้องเริ่มสำรวจว่าข้อมูลส่วนไหนขององค์กรที่สำคัญและเสี่ยงต่อการถูกแฮ็กแบบ Harvest Now Decrypt Later
คือการขโมยข้อมูลเก็บไว้ตอนนี้เพื่อรอถอดรหัสในอนาคต สุดท้ายนี้การแก้ไขข้อผิดพลาดทางควอนตัมหรือ QEC ไม่ได้เป็นเพียงฟีเจอร์หนึ่งของคอมพิวเตอร์ แต่มันคือมาตรวัดความสำเร็จของมนุษยชาติในการควบคุมธรรมชาติในระดับที่ละเอียดอ่อนที่สุด เรากำลังเปลี่ยนความยุ่งเหยิงของเอนโทรปีให้กลายเป็นข้อมูลที่ทำนายการได้ และเมื่อใดที่เราก้าวข้ามกำแพงนี้ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขีดจำกัดในการแก้ปัญหาโลกร้อน การคิดค้นยารักษาโรคที่ซับซ้อน หรือการปฏิวัติวัสดุศาสตร์จะหายไปตลอดกาล สงครามระหว่าง AI ฟิสิกส์และเวลาครั้งนี้จะมีผู้ชนะเพียงคนเดียว นั่นคืออนาคตที่ยั่งยืนของพวกเราทุกคน เริ่มวางกลยุทธ์เพื่อโลกที่ปลอดภัยจากควอนตัมตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่คุณจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ในวันที่การปฏิวัติครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเริ่มต้น